สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Food Travel Studio ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาทำบุญที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับนี่นะกับแม่กับพ่อนะครับได้ให้พักกันโอเคครับแล้วก็แม่มากับพี่กระจ่าไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาไหว้พระที่โบสถ์นี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเข้าไปอันนี้คืออะไรที่บ่าเข้าไปดูเลยก่อนวัดอเจ้าพระพุทธไทยสวรรค์ที่ถ่ายเรื่องอเจ้านะครับที่บ่ามาพามาไหว้พระสายบุญสายบุญอันนี้สายบุญอ๋อจ๋าไปดูอ๋อกับสัปปะรดกับลุงพรก็ได้ปรางประธานวิหารพระสี่ทิศพระพุทธไสยญาติพระพุทธไสยญาติเป็นไงบ้างแม่ดีไหมวันนี้เรามาวัดประวัติศาสตร์ไทยใช่ไหมใช่เป็นอย่างนั้นลอยอเจ้าอย่าลอยอเจ้าที่ประตูนี้ที่อะไรแม่นางกาลเกตเข้ามาในหนังอ่ะแล้วเข้ามาเป็นที่พบเนี่ยนี่เป็นเรียกว่าอะไรนะปางพระปางอันนี้คืออะไรนะครับสมัยโบราณสมัยก่อนคือยังเห็นเป็นสมัยโบราณอยู่ไงนี่อันนี้ครับที่เป็นอิฐแดงใช่ประตูตรงนู้นประตูฝั่งโน้นประตูโซนนู้นนะฝั่งโน้นใช่ไหมอันนี้เรามาดูประวัติศาสตร์ไทยนะครับวัดสมัยเก่าโบราณนี่พี่จิ๊บก็มาที่เป็นคนพามานะครับกับพี่บาสถานที่เก่าแก่หมดเลยนะครับที่นี่นาไม่มาด้วยนาไปกับอ้อยนี่เป็นเจดีย์เก่าหมดเลยนะครับนี่ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปอะไรเดี๋ยวพี่ว่าถ่ายให้ได้ยินถ่ายตรงนี้ก็ได้มั้งถ่ายตรงนี้ได้โอ้โหตอนนี้มันเที่ยงไปดีนะมันได้อยู่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตัวยีตรงนี้ตรงกลางเนี่ยนะถ่ายรูปเดี๋ยวจะถ่ายรูปกันนะครับแป๊บนึงประตูนี้นะครับที่ในหนังเดินเปลี่ยนภพข้ามภพสนามหญ้าเลย
เข้ามาจะมีการต่อสู้กันไงแล้วเข้ามามีการต่อสู้ซ้อม อ๋อนี่พระมีพระนอนอยู่ตรงนี้ด้วยมีพระอยู่ไหนเลยเนี่ย อันนี้เป็นพระปรางสายญาตินะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร อันนี้เป็นด้านหลังพระปรางสายญาตินะคะ บริเวณกำแพงนะคะ ก็ยังหลงเหลือความเป็นโบราณอยู่ มีการซ่อมแซมเป็นระยะนะคะ ด้านบนก็จะเป็นพระปราง ประตูนี้ที่ว่าเป็นภพเป็นชาตินะครับประตูนี้นี่เราเดินออกมาแล้วนะครับเดินออกมาก็จะมีไป เนี่ยเดี๋ยวปืนเดินออกไปอ่ะคุณก็จะไปถ่ายรูปรอบก่อนก็ได้ตรงที่มีอะไรนะเธอ ชายน้ ที่มีตรงริมน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะมี พระพุทธในสวน พระนเรศวรแล้วรอบนั้นน่ะ เดี๋ยวไปถ่ายพระในสวนกัน ใช่นะเดี๋ยวเดินตรงไปใช่ไหมแล้ววนไปก็ได้ พี่เดียวใช่เลยพี่คนนี้แหละชัดเลยตรงนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าจักรสินมหาราชนะครับ แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็พระเจ้าอู่ทองนะครับ สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหมูหันพี่บา ต้องหัว อยากลองกินตรงที่มันหมักโดนอ่ะ นี่ไงสูตรตรงนี้ตรงไหนปากมัน ที่เกรียม ทำให้นะผมเดี๋ยวให้แม่รอให้แม่ชิมนะแต่ในถุงเนี่ยให้แม่ชิมพ่อก็อยากแม่ที่บ้านเราอันนี้เป็นหมูหันแก้บนนะครับพี่บาบนไว้วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือวัดใหญ่นะครับดาบโลดอยุธยานะครับแม่พ่อแล้วก็จิ๊บเตี๋ยวเรือดาบโลดนู่นเตี๋ยวเรือนะวัดใหญ่เลยชิ้นดาบโลด ำเดี๋ยวเรือวัดใหญ่ดาบลูกนี่นั่ง ก็พี่บาเอาปะเอาเลยร้อนดีนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กนะครับ ดีเข้าไปบ้านดีสุดดีเลย อร่อยน้ำอร่อยครับปรุงหน่อยใส่พริกกับน้ำส้ม ข้าวตุ๋นยาจีน ดูเลยใส่พริกกับน้ำส้มก็อร่อยแหละครับจีไม่กินเหรอ หยิบเอาไม่หยิบอ่ะไม่เดินมาหยิบ ไม่มันทอดมันปลากายเหรอหมดแล้วครับอร่อยมาก
อร่อยพ่ออร่อยไหมพอได้ไหม อร่อย อร่อย ถ้าไม่อร่อยจะหมดช้าถ้าอร่อยหมดเลย เชื่อมากินบ่อยเหรอ 3-4 รอบ ทอดมันนี่คือเจ้าเด็ดนะคะต้องกินทอดมันด้วยนะคะทอดมัน ทอดมันเจ้าเด็ดนะครับน้ำจิ้ม อันนี้พ่อกับพี่นัทไหม อืม แล้วมาเรียกพักตรงนี้บ้างอาจารย์ทำได้หรือไม่ได้ คือบางอย่างก็คือถ้าเกิดเข้าทาง ไปกลับเลยนะครับอิ่มแล้ว เอา จะรีบไปได้ใช่ไหม ไม่ต้องอะไรลูกเดี๋ยวลูกมาเอา ใช่ไหม เดี๋ยวยายจะแต้มให้ใหม่ 89นะ มีอะไรนะ หมูเตะได้ไหม มีข้าวผัดปูฮ่องเต้น่ากิน ไปแล้ว ไปแล้วครับพี่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ